เรื่องความสัมพันธ์มีกับวีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนทำเราไม่ได้คิดเรื่องงานแบบนี้มาก่อนแต่พอตอนจะแสดงเราก็พยายามจะทำความเข้าใจว่าไอ้ที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรและอะไรคือผลที่เราได้รับเนี่ยเหมือนกับสรุปความหมายว่าจริงๆเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกศิษย์ตัวเรากับคนอื่นด้วยเราแยกออกจากกันไม่ได้แต่ประสบการณ์ที่เราเฝ้าสังเกตดูเด็กที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยจบมาก็ไม่มีงานทำหรือว่าไม่มีที่แสดงออกหรือขาดความมั่นใจที่จะทำงานศิลปะต่อหรืออะไรแบบนี้มันจะมีปัญหานี้มาเยอะมากรวมถึงสมัยเราเป็นเด็กด้วยแต่ผมก็จะมีความผูกพันกับพวกลูกศิษย์พวกนี้เยอะโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะอยู่ในสังคมยากการทำงานมันก็อยู่ยากในฐานะที่จะเป็นศิลปินยิ่งจบใหม่ๆแต่ความผูกพันตรงนี้มันก็ทำให้เราเห็นตัวเขาตัวเราใจเขาใจเราตอนเจอยังไงครั้งแรกเนี่ยเขาก็เกิดสภาวะแบบนั้นก็ไม่มีทางออกเหมือนกับว่าต้องการที่ปรึกษาหรือต้องการเพื่อนต้องการอาชีพต้องการซัพพอร์ตอะไรเงี้ยคือเขามีความสามารถสูงเนาะเป็นเด็กที่เรียนดีแล้วก็เป็นงานเป็นศิลปินวิธีคิดเขาอะไรค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองมากแล้วเขาไม่ค่อยคอมโพไมซ์กับโลกคือไม่คอมโพไมซ์กับอะไรเลยนะเขาก็เลยอยู่ยากเราก็เข้าใจว่าเขามีปัญหาตรงนี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าผูกพันเหมือนกับว่าเราเห็นศักยภาพเขาว่าเขามีความสามารถสูงแต่ผมก็ไม่รู้จะหางานอะไรให้มันทำคือมันมีทักษะเรื่องทำเปเปอร์มาเช่ผมก็เลยถ้างั้นอยู่ก็ปั้นเปเปอร์มาเช่ไปแล้วผมก็นึกถึงงานเก่าที่ผมเคยทำ Problem Misstone ตอนนั้นเนี่ยผมทำเองในชุดนั้นผมปั้นเองแล้วผมก็เลยกะว่าผมจะสอนเทคนิคเนี่ยให้เขาเพื่อเขาจะพัฒนาเป็นงานเป็นอาชีพของเขาแล้วก็เรื่องราวมันก็เริ่มจากบทสนทนาที่ผมมองชีวิตเขาเนี่ยรูปแรกทั้งหมดก็เป็นไดอะล็อกเหมือนกับว่าวันหนึ่งเขามาทำงานแล้วผมก็จะดูประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นเกิดอะไรบ้างแล้วผมก็จะมาดรอยไอเดียก็คือต้องการที่จะให้เขามีเวลาอยู่กับการทำงานเพื่อให้ฆ่าเวลาไม่ให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ทำเกือบปีกว่าก็ไม่ได้ไปเร่งเขาว่าต้องวันต้องเสร็จกี่ชิ้นอะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาเพื่อให้เขามีสังคมที่สตูดิโอผมก็จะมีเด็กคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือที่มาคืออาจารย์วาดมาแล้วก็ให้ผมปั้นแล้วก็ดีใจแต่ว่าเท่าที่ทราบจากแกคือแกจะแสดงอยู่แล้วตั้งใจว่าจะทำแสดงมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แกอยากได้ที่อย่างที่แกอยากได้แบบว่าเป็นแบบเรียลลิสติกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมบางทีผมก็ทำแบบเป็นฟิลของผมว่าผมอยากทำแบบนี้ผมก็ทำประทับใจก็ดื่มช้าไม่พูดปกติผมทำกระดาษนะครับทำเป็นกระดาษแทนนี้นะครับไม่ได้มาปั้นไม่ได้เอามาทำมันไม่ได้แตกต่างมากครับแค่ขั้นตอนเหมือนจาก2 มิติมาเป็น3 มิติอะไรเงี้ยถ้าเข้าใจโครงสร้างทั่วไปก็น่าจะทำได้ตอนนี้จะทำไปสักพักแล้วครับขอบคุณมากครับที่อยู่ช่วยเหลือมาตลอดครับการทำศิลปะมันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิตเข้าใจความงามความจริงความดีธรรมชาติหมดเลยไม่ใช่ว่าเราทำงานได้ดีแต่ตัวเรายิ่งแย่ลงหรืออะไรเนี่ยการเข้าใจชีวิตหรือเข้าใจคนอื่นยิ่งน้อยลงยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้นยิ่งทำเพื่ออีโก้เนี่ยผมว่ามันก็ผิดนะการทำศิลปะเราไม่ใช่สร้างอ็อบเจกต์เราสร้างคุณค่ามันจะยกระดับใช่พัฒนาแล้วผมว่าศิลปะเนี่ยมันมาถึงจุดตรงนี้ไม่ใช่มันไม่แยกระหว่างอ็อบเจกต์กับตัวเราเหมือนกับชุดนี้ผมก็พยายามที่จะให้การพัฒนาการของการสร้างงานหรือโปรเซสที่ผมมีปฏิสัมพันธ์กับอย่างไรให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยให้เขาไม่ใช่เป็นโรคซึมเศร้าเลยให้เขามีสังคมและเข้าใจและการทำงานด้วยกันผมก็จะเอาหนังสือบางทีอะไรดีๆที่ผมอ่านแล้วก็ให้ไปอ่านแล้วก็มาคุยกันแค่ปั้นแล้วก็มานั่งถกกันว่าไปอ่านอะไรคิดอะไรรูปนี้ปั้นอะไรอาจารย์ทำไมเขียนตัวนี้ก็มาถกกันเพื่อให้เขาเรียนรู้ว่าผมคิดอะไรไม่ใช่ให้เขาเรียนรู้แค่เทคนิคทำงานให้ผมดีขึ้นเหมือนขึ้นเก่งขึ้นเร็วขึ้นราคาค่าแรงถูกลงไม่ใช่แต่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจและเขาเข้าใจชีวิตอยู่กับคนอื่นได้คืออันนี้คือโปรเซสทั้งหมดเลยที่เราพยายามทำแต่มันก็เป็นบทที่เรียนรู้แล้วก็ทำให้เราเข้าใจการ
คอมมูนิเคตกับลูกศิษย์มากขึ้นแล้วเราก็เข้าใจว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ให้ผมถึงให้เกียรติเขาว่างานนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่งานผมคนเดียวเพราะว่าถ้าไม่มี subject ไม่มีตัวเขาเนี่ยไม่มีเรื่องราวของเขาเนี่ยมันก็ไม่ผมก็ไม่อยากทำชุดนี้เพราะผมเนี่ยคือผมเป็นคนไม่ทำงานย้อนหลังไงเพราะว่าผมไม่ทำศิลปะเพื่อขายผมทำเพื่อเรียนรู้เพื่อเข้าใจว่าประสบการณ์ตอนนี้ผมสนใจเรื่องอะไร แล้วผมอยากจะเข้าใจมันผ่านกระบวนการศิลปะทำศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรอบตัวและงานที่นี้สำหรับผมมันเป็นสเต็ปที่เรียนรู้มากอันหนึ่งมันทำให้ผมเข้าใจการที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่เขาเรีแอคชั่นกับผมด้วยกับอะไรเงี้ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องใจกว้างต้องพัฒนาอะไรหลายๆด้านนี่เป็นเรื่อง subjective เป็นเรื่องอะไรนะซึ่งบางทีก็ไม่อยากพูดมากเพราะแม้มันเหมือนกับเอาความป่วยของเขามาขายอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ใช่แต่ก็อยากให้มันเป็นการเป็นบทของเป็นตัวอย่างของคนอื่นหรือของการทำงานให้กับคนทั่วไปแต่จริงๆผมก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ทุกคนแหละพวกลูกศิษย์หรือแม้แต่คนไม่รู้จักกันเพราะว่ามันยากที่จะเป็นศิลปินโดยมีเสรีภาพแล้วก็สามารถอยู่ได้และให้คนอื่นเข้าใจและซัพพอร์ตเนี่ยมันยากมากถ้าคุณทำได้ก็คือโชคดีแล้วก็อยากให้รักษาโอกาสจริงๆมันไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายทางบอดี้นะที่ทำแต่มันเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วมันก็เป็นชิ้นแรกที่เขาเริ่มที่จะนำเสนอความคิดของเขาเองวันหนึ่งเขาบอกผมว่าเขาไปฟังเชลโลแล้วเขาชอบมากเลยเขาบอกว่าเขาขอผมปั้นรูปผู้หญิงทำเชลโลได้ไหมผมบอกเหตุผลคืออะไรเขาบอกว่าเสียงมันเพราะมากเลยแต่มันไม่มีสูงไม่มีต่ำมันกลางๆแล้วมันเนี่ยวิถีชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกมึงอยากปั้นก็ปั้นเด็กแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นชิ้นสุดท้ายอย่างมาได้เปิดงานเนี่ยผมก็อยากจะให้เขาได้ยินเสียงที่ไม่สูงไม่ต่ำคือผมอยากให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็